ไปแม่ริมนะคะคือจะไปคุ้มเสือไทเกอร์คิงดอมโอ้ช่วยด้วยไม่มีไมค์เสียงดังมากก็คือจะไปถึงแม่ริมเลยซึ่งตอนนี้อยู่ในอำเภอเมืองแล้วทุกคนก็ตกใจทั้งนั้นแหละว่าเฮ้ยเธอจะไปถึงแม่ริมเลยเหรอแต่ว่าเราอะดูระยะทางใน Google Map แล้วก็คือนั่งแท็กซี่ไปที่นู่นอะประมาณ30นาทีเองซึ่งเราคิดว่าแบบถ้าสมมติมันเป็นในกรุงเทพใช่ปะการขับรถแค่30นาทีอะมันแบบนิดเดียวเองทุกคนแต่พอมันเป็นคำว่าแม่ริมอะมันดูเหมือนแบบเป็นป่าเขาเป็นที่ไหนไม่รู้อะซึ่งเราก็กลัวเหมือนกันนะว่าไปแล้วก็จะไม่มีรถกลับหรือเปล่าด้วยก็ไปคนเดียวนะคะรอแก๊ปอยู่แป๊บนึงมาถึงก็จะเจอเคาน์เตอร์ขายตั๋วแบบนี้เลยส่วนราคาที่อยู่ตรงเคาน์เตอร์เนี่ยจะเป็นราคาของชาวต่างชาติคนไทยจะได้ราคาถูกกว่านี้นะคะสามารถถามกับพนักงานได้ส่วนข้างๆเคาน์เตอร์เนี่ยคือมีเสือให้ดูแบบนี้เลยตอนนี้ก็จะเป็นเวลาที่น้องๆง่วงกันพอดีเลยส่วนมากก็จะหลับกันฉันไปที่เคาน์เตอร์ขายตั๋วมาแล้วฉันบอกพนักงานว่าฉันกลัวมากฉันกลัวเสือมากแล้วฉันเลือกไซส์ที่จะเข้าไปถ่ายรูปไม่ได้เพราะว่ากลัวแล้วเขาบอกว่าให้เดินมาดูก่อนก็ได้ว่าเสือมันแบบเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยจะได้แบบไม่ต้องกลัวอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าไซส์ที่มันเล็กลงหน่อยถึงเวลาตัดสินใจเป็นช่วงที่ยากที่สุดสุดท้ายเราก็เลือกเสือตัวเล็กมาหมดเลยเพราะว่ากลัวก็จะมีเจ้าเสือเบบีสีขาวฝั่งซ้ายนะคะแล้วก็เสือที่ยังเด็กอยู่เป็นพี่น้องกันเป็นสีซิลเวอร์กับโกลเด้นอย่างที่บอกนะคะราคานี้เป็นราคาต่างชาติจ่ายจริงเนี่ยจ่ายไปอย่างละ399เองแต่ก็เพิ่งมารู้ตอนนี้แหละว่าถ้าเรายิ่งกลัวแล้วอยากได้รูปสวยๆเราไม่ควรเลือกเสือเด็กเพราะว่าบางตัวยิ่งน่ากลัวกว่าเสือตัวใหญ่อีกมันจะเป็นยังไงไปดูตื่นเต้นอ่ะอันนี้ก็จะเป็นบึงแล้วก็มีป้ายถึงเวลาเข้าไปเจอเสือตัวจริงเสียงจริงกันแล้วตื่นเต้นมากเข้ามาปุ๊บก็จะมีพนักงานเดินนำเรามาตรงโซนนี้ก่อนเพื่อมาถ่ายรูปกับลูกเสือตรงนี้ก็จะมีลูกเสือโคร่ง2ตัวซึ่งน้องน่ารักมากอะทุกคนดูเหมือนลูกหมาเลยดูน้องเล่นกันดิแต่ว่าสักพักหนึ่งมันไม่ใช่ละเริ่มน่ากลัวแล้วเริ่มน่ากลัวหันมาที่เจ้าเสือสีขาวของเราดีกว่าน้องก็จะอยู่ในห้องแบบนี้จังหวะแรกที่เห็นน้องคือน้องตัวเล็กน่ารักมากและนี่ก็คือเจ้าวิภามีอายุประมาณ1เดือนเองเป็นตัวเมียสิ่งแรกที่วิภาทำก็คือการคายนมออกมากินแล้วก็คายออกมาหกเลอะเทอะไปหมดสิ่งที่สองที่วิภาอยากจะทำก็คือการพยายามมุดออกจากรั้วอันนี้น้องก็ยังเด็กอยู่นะก็เลยจะเดินยากขายังทรงตัวไม่ค่อยดีก็จะเดินแบบลื่นๆนิดนึงเรามีหน้าที่คลานตามน้องไปทุกที่นั่นเองและสิ่งที่สามที่วิภาอยากจะทำก็คือการกัดพี่เลี้ยงด้วยความที่น้องยังเด็กน้องก็จะมีความโซนความหมั่นเคี้ยวอยากงับนู่นงับนี่เขาก็พยายามบอกให้น้องหยุดกัดเราก็ได้ช็อตเซลฟี่มาหนึ่งแล้วน่ารักมากดูดิเอาแล้วมันตามมาแล้วมันเห็นเราแล้วเราก็จะหนีเพราะว่าน้องเนี่ยยังอายุน้อยไม่ได้ฉีดวัคซีนถ้าน้องเลียเราน้องก็จะป่วยได้แต่เปล่าหรอกจริงๆแล้วเราหนีเพราะว่ากลัวโดนกัดเราจะมีเวลาอยู่กับน้องรวม 7-10 นาทีรอบนี้เราไม่ได้ซื้อช่างภาพมาก็เลยถ่ายได้แค่ทางโทรศัพท์เพราะเราไม่รู้นะคะว่าช่างภาพเนี่ยจะต้องซื้อตั้งแต่ที่เคาน์เตอร์นะถ้าเกิดว่าไม่ซื้อเนี่ยก็จะไม่มีช่างภาพเดินมากับเรานะนางวิภาจะกัดฉันอีกแล้วน่ะหนีเริ่มเกิดอยากจะทำงานอีกแล้วก็เลยขอดูแขนพี่เขาว่ามีรอยเยอะไหมเพราะพี่เขาโชว์แขนเท่านั้นแหละอาชีพนี้ก็อาจจะยังนะแต่จะบอกว่าพนักงานทุกคนที่เนี่ยใจดีมากดูแลลูกค้าดีมากแล้วก็ตั้งใจถ่ายรูปให้มากเราจะรีเควสเป็นรูปภาพวิดีโอเยอะแค่ไหนก็ได้เขาถ่ายให้เราตลอดเวลาจริงๆแต่ด้วยความที่เราเป็นคนถ่ายรูปไม่ขึ้นนะทุกคนกว่าจะได้รูปตัวเองที่มันดูดีคือมันยากมากๆเลยเราก็เลยยังไม่ได้รูปก็เลยรู้สึกว่ามันยังจบไปแล้ว1ตัวเหลือเสืออีก2ตัวต่อมาที่เสือ2ตัวนี้ไม่ใช่เล่นๆนะเนี่ยเปิดกรงมาก็ได้รับข้อมูลที่เซอร์ไพรส์เลยพี่ๆพนักงานบอกว่าน้องจะซนเป็นพิเศษอย่างแรกคือน้องยังเด็กก็เลยซนแต่อย่างที่2เพราะน้องเป็นสีพิเศษก็เลยซนกว่าสายพันธุ์ปกตินี่นะสิ่งที่เราเลือกมาคือใจสั่นมากทุกคนเขาก็จะต้องหลอกล่อให้น้องขึ้นมานั่งนะคะพอน้องสะดุ้งทีก็สะดุ้งไปด้วยระหว่างการถ่ายรูปพวกพี่ๆเขาจะต้องดึงความสนใจจาก
น้องตลอดเวลาพยายามใช้ใบไม้ใช้ไม้อะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้น้องนั่งอยู่กับที่แล้วก็โฟกัสคือลูกด้วยความใจสั่นมากขยับทีสะดุ้งทีไม่กล้ายืนใกล้เลยก็เลยจะได้รูปออกมาเป็นสไตล์นี้แบบยืนแบบเก่งๆกลัวๆห่างๆแล้วก็หน้าตาแบบมันยังไม่ได้รูปอีกแล้วนี่เห็นไหมต่อมาที่เจ้าตัวสีซินเวอร์ที่เป็นพี่น้องกันตัวนี้แช่น้ำอยู่และพี่เขาบอกว่าเจ้าตัวเนี่ยไม่ชอบให้ใครมาจับด้วยตอนแรกเนี่ยเราจะไม่ได้รูปด้วยซ้ำแต่เขาก็พยายามช่วยกันล่อน้องออกมาจากน้ำสุดท้ายก็ล่อจนน้องขึ้นไปนั่งได้นะคะแล้วก็จะได้ถ่ายรูปแล้วจะถามว่ากลัวไหมกลัวมากเพราะว่าน้องเนี่ยจะอยู่ไม่ค่อยนิ่งเลยเห็นไหมอย่างที่บอกอยากจะขยับตลอดเวลากลัวมากดูยืนห่างขนาดไหนแต่ก็เหมือนเดิมพี่เขาตั้งใจถ่ายรูปให้เรามากแต่เราก็ยังไม่ได้รูปพอถ่ายรูปเสร็จก็มาเดินดูรอบๆส่วนมากเนี่ยก็จะเป็นกรงสำหรับการถ่ายรูปมากกว่าถ้าเกิดว่ามาแล้วอยากจะคุ้มเนี่ยก็คือต้องเข้าไปถ่ายรูปนะตอนนี้เราก็มาแอบยืนดูว่าคนอื่นเขากลัวเหมือนเราไหมพอเห็นเขากลัวเราก็สบายใจเขาก็กลัวเหมือนเราอันนี้เราก็เดินไปเรื่อยนะมันก็จะมีเสียงเหมือนไฟฟ้าช็อตอะไรสักอย่างมาคนเดียวก็กลัวนิดนึงอุ้ยนั่นไงสีตรงนี้มีตัวหนึ่งแล้วก็จะมีตรงนี้แบบไม่มีลายอะไรเลยแล้วก็จะมีตัวนั้นตรงไปสุดนั้นก็มีเสือนะทุกคนขนาดเดินผ่านยังกลัวระวังเสือฉี่ใส่จ้าแสงที่เห็นนะคะคือแดดร้อนมากมากจริงๆแต่ดูดิเสือตัวใหญ่มากถ้าเราไปนอนก็คือเท่ากันเลยอะมันมองเราแบบน่ากลัวมากเลยอะทุกคนสายตามันแบบขนลุกตัวใหญ่มาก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 ดูดิมีชื่อด้วยนะก็จะมีชื่อแบบนี้Princess Elsa เป็นเจ้าหญิงเหรอคะน้องๆที่อยู่ตรงนี้ก็จะมีประตูเชื่อมให้เข้าไปในกรงใหญ่แบบที่เราไปถ่ายรูปนะคะแต่ว่าน้องก็มานอนกันอยู่ตรงนี้ใกล้มากถ้ากระโดดทีคือไงหลังตกเก้าอี้อะและนี่คือพฤติกรรมที่ไม่ควรทำที่สุดในสวนสัตว์คือการเคาะนู่นเคาะนี่เพราะหูของสัตว์เนี่ยเขาได้ยินดีกว่าเรามากแล้วมันทำให้สัตว์เนี่ยหงุดหงิดแล้วก็รำคาญยิ่งในเคสนี้ถ้าเสือตัวนี้โมโหขึ้นมาแล้วไปกัดคนที่กำลังถ่ายรูปอยู่กัดช่างกล้องกัดพนักงานคิดดูว่ามันจะเรื่องใหญ่ขนาดไหนก็เลยอยากจะฝากเพื่อนๆช่วยกันระวังไม่เคาะแล้วก็ไม่เปิดแฟลชในสวนสัตว์นะคะอันนี้ใกล้จะกลับแล้วก็เลยขอยืนดูคนถ่ายรูปอีกสักหน่อยปรากฏว่าไปเจอผู้หญิงคนนี้ที่นั่งถ่ายรูปกับเสือทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเขาถึงได้นั่งถ่ายทำไมเขาถึงได้มุมกล้องที่สวยทำให้เรารู้สึกว่าอยากจะถ่ายใหม่เหนื่อยมากทุกคนคือตอนเนี้ยเรากำลังลังเลว่าจะซื้อเพิ่มดีไหมเพราะว่าอะไรรู้ปะผิดคาดมากคือเราอะไปถ่ายกับเสือตัวเล็กๆใช่ปะเพราะว่าแบบมันจะได้ไม่ค่อยน่ากลัวแต่ปรากฏว่าเสือตัวเล็กๆนั่นแหละมันซนเพราะมันยังเด็กอยู่ซึ่งมันก็แบบกระโดดอะไรอย่างเงี้ยคืออย่างที่เห็นแต่พอเราไปแอบดูคนอื่นเขาถ่ายกับเสือตัวใหญ่อะคือเสือมันนิ่งแล้วสามารถแบบนั่งกับมันได้ซึ่งเราก็เลยน้อยใจมากแล้วเราก็กำลังลังเลว่าเราจะไปซื้อเพิ่มดีไหมแต่ดูสภาพหน้าเราดีคือแบบเอือดมากแล้วอะคือคิดว่าถ้าซื้อเพิ่มมันก็ดีใช่ไหมแบบมันจะได้ช่วยค่าอาหารเสือด้วยแต่ว่า
ถ้าเกิดว่าเราซื้ออะเราก็อาจจะแบบไม่คุ้มหรือเปล่าเพราะเราเป็นคนที่กลัวใช่ปะแล้วคือเข้าไปมันก็จะแบบยึกยักอาจจะไม่คุ้มหรือเปล่าตอนเนี้ยคือแบบตัดสินใจไม่ได้ตอนนี้นะคะเราได้เดินกลับมาที่เดิมอีกครั้งเพราะทุกคนรู้ไหมเกิดอะไรขึ้นซื้อตั๋วเพิ่มคือจริงมันติดใจอ่ะมันแบบมันยังไม่ได้ถ่ายแล้วไม่ได้ซื้อแค่ตั๋วเพิ่มนะซื้อแบบมีช่างภาพด้วยเพราะว่าเมื่อกี้ใช้ iPhone ถ่ายแล้วไม่สะใจเจอกันเสือตัวใหญ่ตอนนี้เราก็ต้องรอช่างภาพประมาณมันร้อนมากจริงๆทุกคนเราต้องรอช่างภาพประมาณ20นาทีนะคะเราก็เลยจะเดินวนไปวนมาและตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในกรงเสือตัวใหญ่แล้ว อันนี้ก็จะมี2ตัวเหมือนกันชื่อน้องแบงค์กับน้องบวยน่ากลัวเรือใหญ่มากเราก็จะได้แปลงขนเสือ1 อันนะคะทำมาเป็นเจ้าหญิงทำมาเป็นคุยกับสิงสารสัตว์หวีขนเสือความจริงคือกลัวมากก็จะได้รูปมาประมาณนี้แล้วก็จะเป็นรูปถัดไปกับเสืออีกตัวหนึ่งอันนี้ก็คือเบื้องหลังตอนถ่ายกลัวมากจริงๆช่างเขาอยากจะให้เรานอนเอาหน้าแนบลงไปบนตัวเสือเลยนะแต่จังหวะนั้นคือกลัวแล้วผมก็ยาวผมจะปิดหน้าจะทิ่มเสือก็เลยยอมแค่นี้พอไม่ไหวแล้วหัวใจจะวาย และนี่ก็คือรูปส่วนหนึ่งที่ได้คือมันแตกต่างจากเมื่อกี้มากอันเนี้ยมันคือดูแบบเป็นจริงเป็นจังดูเป็นอะไรที่เอาไปลง IG ได้อันเนี้ยคือคุ้มมากประทับใจมากอันนี้คือรูปที่ยังไม่ได้แต่งเลยนะแต่ว่าก่อนลง IG เดี๋ยวขอไปแต่งรูปเข้าใหม่ตู่นิดนึงเดินออกมาคือแฮปปี้คนละฟีลลิ่งกับเมื่อกี้เลยอะทุกคนและนี่ก็จะเป็นรายชื่อเสือทุกตัวของที่นี่ทุกคนคุ้มมากคือดีมากที่กลับเข้าไปใหม่คุ้มมากตอนนี้ได้รูปมาแล้วแบบสวยมากตอนนี้เราก็กำลังจะมากินข้าวนะคะนี่นะคะก็เป็นข้าวกะเพราทะเลแล้วก็จะมีวิวเสือแบบนี้ซึ่งเป็นคนที่กำลังถ่ายรูปอยู่กินข้าวเสร็จฝนตกหนักทีเนี้ยไม่ได้กลับดูจนคุ้มอะทีเนี้ยจริงๆมันก็กลับได้นะเพราะว่าเราจะเรียกแกร็บแต่ว่าแบบไม่ชอบนั่งรถตอนฝนตกเลยอะมันแบบเย็นนะกลับก็ได้อายพนักงานเขาน่าจะจำได้กันหมดทั้งนี่ละเพราะว่าเดินวนไปวนมาตั้งแต่11 โมงตอนเนี้ยจะ4 โมงเรียกแกร็บรออยู่นานไม่มีรถมารับสักคันหรืออย่างที่เขาบอกว่าไม่มีรถกลับจะเป็นเรื่องจริงเย่มีรถมารับแล้วจะได้กลับบ้านแล้วแกไดเวอร์แคนเซิลไม่มีรถกลับบ้านไดเวอร์คนนี้โทรมาบอกว่าข้างล่างรถติดมากขึ้นไปรับไม่ได้ให้แคนเซิลเรียกคนใหม่พอแคนเซิลพี่แกก็กดรับเหมือนเดิมแล้วก็มาคุยกันให้เรียกคนใหม่จนเปลี่ยนไปใช้โบก็ยังเป็นพี่คนเดิมกดรับคืองงมากคุณพี่จะกดรับทำไมในเมื่อไม่ขึ้นมาไม่มีรถมางงมากเป็นผู้ประสบภัยละรอจนอายก็เลยตัดสินใจเดินไปที่เคาน์เตอร์ถามพนักงานว่าปกติคนเขากลับบ้านกันยังไงเพราะเรียกรถไม่ได้เลยพนักงานช่วยเรียกก็ยังได้พี่คนเดิมกดมาอีกสุดท้ายก็ได้รถคันใหม่สักทีแต่ว่ารอตั้งนานเขากดแคนเซิลอีกแล้วและนี่คือคันใหม่3 นาทีลูก ก็ได้รถกลับบ้านหลังจากรออยู่เกือบชั่วโมงขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้ขอบคุณที่มาเที่ยวด้วยกันแล้วเจอกันคลิปหน้า Love you bye